วันนี้หมอเล่าให้ฟังนะคะว่าไตมีหน้าที่อะไรบ้างแล้วก็ถ้าเกิดว่าไตสูญเสียหน้าที่แต่ละอย่างนั้นจะทำให้คนไข้มีอาการอย่างไรบ้างนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะแล้ววันนี้หมอจะพูดถึง7หน้าที่ของไตนะคะซึ่งถ้าเกิดสูญเสียหน้าที่ต่างๆของไตไปแล้วค่ะเราจะมีอาการอย่างไรบ้างค่ะอันแรกเลยนะคะก็คือไตทำหน้าที่ในการขจัดของเสียต่างๆนะคะเวลาเราทานอาหารต่างๆค่ะเราก็จะมีการขับออกทางอุจจาระแล้วก็ทางปัสสาวะนะคะไตจะทำหน้าที่ขับของเสียออกทางปัสสาวะนั่นเองดังนั้นถ้าเกิดค่าการทำงานของไตผิดปกติไปไตของเราแย่ลงค่ะก็จะมีของเสียข้างถ้าเกิดเราเช็คเลือดค่ะก็จะเจอค่าที่เรียกว่า BUN ที่สูงขึ้นนั่นเองนะคะถ้า BUN ที่สูงนิดๆหน่อยๆค่ะก็อาจจะยังไม่ค่อยมีอาการนะคะแต่ถ้า BUN เริ่มสูงมากค่ะคนไข้ก็อาจจะมีอาการขึ้นไส้อาเจียนเบื่ออาหารนะคะอาจจะมีซึมสับสนหรือว่าชักได้ค่ะโดยระดับของ BUN ที่ทำให้คนไข้มีอาการค่ะอันนี้จะแล้วแต่คนนะคะจะไม่ได้มีตัวเลขตายตัวค่ะว่า BUN เท่าไหร่แล้วคนไข้จะมีอาการเช่นนี้นะคะแต่โดยส่วนใหญ่ที่หมอเห็นนะคะก็BUN ก็มักจะเกินระดับที่70-80 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าบางทีค่ะถ้าเกิดว่า BUN ที่ต่ำกว่าระดับนี้ค่ะคนไข้บางคนก็มีอาการแบบนี้แล้วหรือว่าในบางคนค่ะ BUN มากกว่า70-80แต่คนไข้ยังไม่มีอาการลักษณะนี้อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะข้อต่อไปนะคะก็คือไตทำหน้าที่ในการควบคุมสมดุลน้ำนะคะดังนั้นถ้าเกิดไตสูญเสียหน้าที่ไปค่ะคนไข้ก็จะมาด้วยอาการบวมนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัสสาวะที่ออกน้อยลงค่ะข้อที่3ค่ะก็คือไตทำหน้าที่ในการปรับสมดุลเกลือแร่ในร่างกายนะคะเกลือแร่ที่เรารู้จักกันต่างๆนะคะก็จะมีตั้งแต่เกลือแร่โซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสแมกนีเซียมแคลเซียมอย่างนี้เป็นต้นนะคะถ้าเกิดไตแย่ลงค่ะก็จะทำให้สมดุลของเกลือแร่ต่างๆเหล่านี้มีปัญหาได้นะคะคนไข้จะมาด้วยอาการอย่างไรก็ขึ้นกับว่าเกลือแร่ตัวไหนมีปัญหานะคะอย่างเช่นว่าเกลือแร่โซเดียมต่ำค่ะคนไข้ก็อาจจะมาด้วยอาการซึมบางคนก็มีสะอึกบางคนก็มีคลื่นไส้อาเจียนอย่างนี้เป็นต้นนะคะถ้าเกลือแร่แมกนีเซียมต่ำเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำค่ะส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นต้นนะคะข้อต่อไปก็คือไตทำหน้าที่ในการควบคุมสมดุลกรดด่างนะคะถ้าเกิดไตสูญเสียหน้าที่ไปค่ะก็อาจจะทำให้เลือดเราเป็นกรดหรือเลือดเราเป็นด่างได้ค่ะซึ่งคนไข้ก็อาจจะมาด้วยอาการเหนื่อยหอบอย่างนี้เป็นต้นนะคะข้อ5ค่ะไตทำหน้าที่ในการควบคุมความดันนะคะไตจะทำหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่งค่ะซึ่งควบคุมเกี่ยวกับความดันถ้าเกิดไตเราผิดปกติไปค่ะก็จะทำให้เรามีความดันสูงนั่นเองนะคะ ข้อ6นะคะไตทำหน้าที่ในการกระตุ้นฮอร์โมนการสร้างเม็ดเลือดนะคะดังนั้นในคนไข้ไตเรื้อรังในกลุ่มที่เป็นค่อนข้างจะเยอะมากแล้วค่ะคนไข้จะมีอาการซีดหรือว่าโลหิตจางร่วมด้วยนะคะกลุ่มนี้จำเป็นจะต้องได้รับการฉีดยาฮอร์โมนกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเจอในผู้ป่วยไตระยะอย่างน้อย 3B เป็นต้นไปแล้ว ข้อสุดท้ายก็คือไตทำหน้าที่ในการสร้างวิตามินดีนะคะดังนั้นถ้าเกิดสูญเสียหน้าที่นี้ไปค่ะก็จะทำให้คนไข้มีกระดูกเปราะบางแล้วก็หักง่ายกว่าคนทั่วไปนะคะก็จะเห็นว่าไตค่ะทำหน้าที่ค่อนข้างจะหลากหลายมากทีเดียวนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าไตของเราแย่ลงค่ะคนไข้ไตก็จะมาด้วยอาการที่ค่อนข้างจะหลากหลายมากเช่นนี้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ